สวัสดีเพื่อนเพื่อนสวัสดีงับนี่งับแต่เช้าเลยคานมแมวเรียทิกเบลนะคะที่รสชอบชอบรสนี่มีหลายรสนะครับมาป้ายยาเพื่อนขนมแมวเลียจะได้อารมณ์ดีสุขภาพดีไปด้วยกันนะจ๊ะก็สั่งที่ตะกร้าได้เลยนะครับขอบคุณครับอารมณ์ดีไปด้วยกันครับ